ทุกคนวันนี้จะมารีวิวตัวนี้เลยโอ้โหน่ารักของมิสทีนเฮาส์นะคะกระเป๋าเดินทางใบจิ๋วนะคะแล้วก็มีสติกเกอร์น่ารักมาแปะกระเป๋านะคะซึ่งคับคากันไหมว่าแบบดีไซน์นี้มันคุ้นนะแต่ว่าของแบรนด์เพลิเพล่าแต่ไม่มีนะแต่ไม่ได้ซื้อเขาก็เหมือนกันมากเหมือนกันแบบว่าไม่แคร์ว่าคนจะแบบยังไงเลยทำออกมาเสมือนกันเลยนะจ๊ะแต่ไม่เป็นไรเราก็ไม่แคร์เหมือนกันติดสติกเกอร์หน่อยดีกว่าติดแล้วน่ารักไหมเรื่องสไตล์เฮยเนี่ยไว้ใจตาได้เลยนะคะ mix and match อะไรไม่ค่อยเป็นวันนี้จะเล่าให้ฟังนิดนึงคือนั่งเล่นเกมนั่งเล่น ROV แล้วก็เปิดไมค์คุยกับเพื่อนร่วมทีมแล้วเราก็เผลอเรอของจริงนะเรอออกมาอุ้ยเรอว่ะดังเลยโทษทีลืมนึกว่าอยู่คนเดียวเป็นผู้หญิงที่เรอดังมากต่อนะคะพอเปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะซึ่งเพลิล่าใช่ไหมไอตาเนี่ยไม่มีของแบรนด์นั้นแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าของแบรนด์นั้นข้างในเป็นยังไงแต่ก่อนหน้านี้ไปดูรีวิวของพี่แอมมาแล้วนะคะพี่เอมมี่กิติยามันก็จะคล้ายๆกันเขาก็จะมี1อันเป็นคอนซีลเลอร์1อันเป็นสีเข้มแล้วก็ลิปเป็น3อันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลงวิดีโอนะคะก็จะมีคนด่าว่าที่หลังอ่ะทำวิดีโอรีวิวอ่ะหัดดูของคนอื่นเขาบ้างว่ามันใช้ไงอะไรเงี้ยพูดตรงๆเวลาตารีวิวตาไม่ค่อยได้ดูรีวิวของคนอื่นคือเห็นและรู้แล้วว่าอ๋อพี่คนนี้รีวิวอันนี้ถ้าตัวเองคิดว่าอยากจะรีวิวอันนี้จะพยายามไม่ดูรีวิวของคนอื่นเพราะว่าตาไม่อยากให้ความคิดเห็นของตัวเองชักนำเราก็พยายามแบบเหมือนพูดตามที่เรารู้สึกจริงๆให้ความคิดของตัวเองมันออกมาจากตัวเองจริงๆนะไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนที่ถูกชักนำง่ายนะแต่คือมันบางทีมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบเราเคยได้ยินมาแล้วมันจะคุ้นๆแล้วกลายเป็นว่าความคิดเราถูกชักนำโดยที่เราไม่รู้ตัวไอตาก็เลยพยายามทำให้ความคิดนั้นมันเป็นความคิดออกจากไอตาตัวไอตาเองจริงๆนะคะก็เลยทำให้บางทีเหมือนแบบความคิดเห็นที่ไอตาพูดไปในวิดีโออาจจะไม่ถูกใจคนบางคนมันก็เป็นความคิดเห็นที่ไอตารู้สึกนะอันนี้นะมันเป็นช่องของไอตานะคะถ้าไอตาไม่ยึดตามความคิดเห็นของไอตาเนี่ยจะให้ไปยึดตามความคิดเห็นของใครล่ะคะมาต่อลองคอนซีลเลอร์กันก่อนแกะค่อนข้างยากจังเลยอะไอ2อันบนนะมันจะมีรูให้มือแงะแกะอยู่นะแต่ไอ2อันล่างมันไม่มีรูมันต้องใช้นิ้วแบบอุ้ยว้ายตายหาพังไหมเนี่ยเริ่มที่คอนซีลเลอร์ก่อนเลยนะกันหาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ถ้าใครมีตัวของเพลิเพล่าเนี่ยก็แบนไปหน่อยว่าเพลิเพล่าหรือเพลิเพล่าอะไรอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์แจ้งกันหน่อยถ้าใครมีก็อาจจะแบบลองเปรียบเทียบดูได้นะที่จะลองให้ดูแค่แบบอยากจะให้ดูเป็นดูสีละกันเนาะว่ามันประมาณไหนนะคะเป็นหัวแบบอย่างนี้เนาะเป็นแบบจิ้มจุ่มแล้วจิ้มเยอะไปป่ะเนี่ยสีค่อนข้างขาวนะเนื้อเกลี่ยง่ายนะคะแต่ตาน่าจะทาเยอะไปมั้งมันก็เลยดูเป็นขาวๆปื้นๆใต้ตาเนื้อแต่ว่าเกลี่ยง่ายแต่ก็ไม่ได้ปกปิดอะไรมากนะรู้สึกว่าแค่ทำให้ใต้ตาดูสว่างเฉยๆแต่พวกรอยย่นใต้ตาอะไรเงี้ยก็ยังเห็นอยู่นะแค่ว่ามันดูสว่างอะน่าจะขาวเกินไปกับเฉดผิวของไอตานะตัวนี้สีน้ำตาลเขาเอาไว้ใช้เป็นอะไรเขาเขียนว่ามัลติอะใช้ทำอะไรก็ได้อะค่ะมัลติอยากทำอะไรก็ทำโตแล้วอยากทาอะไรก็ทาขนแขนก็จะเยอะหน่อยนะก็น่าจะเป็นเหมือนเอาไว้เชดดิ้งได้แหละเนาะแต่ดีตรงที่สีไม่ติดส้มนะเพราะว่าเชดดิ้งบางแบรนด์เนี่ยจะชอบสีติดส้มอะแล้วกลายเป็นว่าหน้าแบบปัดกลายเป็นของหน้ากรอบหน้าส้มแต่ชอบสีประมาณเนี้ยที่มันไม่ค่อยติดส้มอะที่มันเป็นน้ำตาลไปเลยอะไอตรงปื้นๆตรงนี้ไม่ใช่เชดดิ้งนะมันเป็นรอยหน้าของตาเองสังเกตดูข้างนี้ตาก็มีเห็นไหมนะตาชอบอันนี้นะมันเกลี่ยง่ายดีเนื้อคล้ายๆไอตัวคอนซีลเลอร์เลยอะแต่จะติดทนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะอันนี้แค่เบื้องต้นมาเทสสีแต่สีมันไม่เข้มมากนะผิวเข้มมากเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้นะอาจจะทาไปแล้วไม่ค่อยเห็นนี่ขนาดไอตาทายังไม่ค่อยเห็นนะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียตรงที่สีมันไม่เข้มมากมันก็เลยทำให้สาวๆที่แบบมือใหม่ก็จะใช้ได้ง่ายมันจะได้ไม่ดำปื้นเกินไปแล้วเราก็ค่อยๆเติมแต่ว่าโอเคเนื้อลื่นเกลี่ยง่ายนะคะลิปเขามี3อันนะคะซึ่งแต่ละอันเนี่ยเขียนต่างกันนะอันนึงอันนี้สีออกชมพูนะคะเขียนว่า color lip อันนี้สีออกส้มนะคะเขียนว่าTint and Cheek อันนี้สีออกแดงแบบแดงไปเลยเขียนว่าครีมลิปว่ะ3อันไม่เหมือนกันนั่นแหละเราต้องลองแล้วแหละเรามาลองไอตัว Tint and Cheek ดีกว่าหอมมากนะคะเป็นสีแบบอย่างเงี้ยเลยอะเป็นสีออกแดงส้มนะคะอันนี้จะขออนุญาตไม่ทาที่ปากละกันเพราะเดี๋ยวปากนี้จะเอาไว้ทาสีอื่นอันนี้เดี๋ยวจะมาป้ายแก้มให้ดูนะคะใช้มือเกลี่ยก็ได้ใช้ฟองน้ำเกลี่ยก็ได้ใช้ฟองน้ำเกลี่ยก็ดีสิ้นเปลืองดีเพราะฟองน้ำมันก็จะดูดสีไปนิดหนึ่งสีแบบชัดเจนนะเฮ้ยแต่ว่าสวยมันดูละมุนนะขนาดว่าเราแบบออกตัวเลยว่าเราไม่ค่อยชอบสีโทนส้มอะสีแดงส้มสีติ่งส้มเราไม่ชอบแต่พอมันลงแก้มมันสวยว่ะดูดิไอตาลงแบบหน้าแก้มให้ดูแล้วกัน
แต่มันก็แอบมีความแห้งเร็วอยู่นะดูสิตรงนี้เห็นป่ะมันจะเป็นจุดนิดนึงอะแสดงว่าตายังเกลี่ยไม่เร็วไม่งั้นมันจะกลายเป็นคราบจุดๆอันนี้คือเกลี่ยแบบค่อนข้างมาหน้าแก้มนิดนึงก็ดูน่ารักดีอีกแบบนึงอันนี้คือเกลี่ยแบบหนกแก้มตาชอบเกลี่ยแบบหนกแก้มก็ดูสวยดีแต่ว่าเป็นสีที่สวยดีนะแก้มมันดูปรับเหมือนเป็นสีผิวเราจริงๆอะเหมือนออกกำลังกายมาผิวสุขภาพดีสวยดีนะมาอันต่อไปอันนี้เขียนว่าลิปคัลเลอร์สีไม่เหมือนขวดอะขวดเนี้ยออกบานเย็นเลยจะสีออกมามันออกไปทางโทนแดงเสียมากกว่านะตอนแรกนึกว่าจะเป็นสีนี้ลองค่ะสวยดีนะเอานิ้วเกลี่ยหน่อยก่อนหน้าที่จะทาเนี่ยจะทาวาสลีนไปปากเลยดูเงาหน่อยนะมันไม่ได้ทำให้ปากเงามากนะสวยดีนะทาแบบแตะเป็นพินแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติดีไม่ได้แห้งแต่ก็ไม่ได้เยิ้มสวยดีแล้วก็มาดูอันสุดท้ายกันค่ะเป็นครีมมี่ลิปตัวนี้เลยเป็นสีออกแดงอย่างเดียวไม่ข้องเกี่ยวไม่ติ่งส้มไม่ติ่งอะไรอันนี้เป็นเนื้อแบบครีมมี่จริงๆจะลองเทียบกับขวดดูสีเหมือนกันไหมไหวอยู่สีไม่เพี้ยนไม่เหมือนอันเมื่อกี้ที่แบบขวดสีชมพูบานเย็นแต่อันนี้เป็นสีหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอไปล้างปากนี่แป๊บหนึ่งไปล้างปากมาแล้วนะจะมีแตกๆหน่อยนะโทษทีพอดีวันนี้ทาลิปแมททั้งวันเลยไม่ได้แต่งสวยดีแต่สีก็จะออกติ่งส้มแหละแต่ตามไม่ค่อยชอบโทนนี้แต่ถ้าตัดความไม่ชอบออกไปเนี่ยแต่ว่าสวยดีนะเป็นเนื้อแบบครีมอย่างที่เขาบอกเลยตัวนี้เนี่ยจริงๆลุคทาออกมาออกจะแมตต์ด้วยซ้ำแต่ว่าสวยแต่มองว่าสาวๆน่าจะชอบโทนสีนี้นะมาสรุปกันนะคะกับเซตนี้เนี่ยตามองว่า1คอนซีลเลอร์สีขาวไปนิดแต่ถ้าใครที่ผิวกลางๆหรือว่าผิวค่อนข้างขาวน่าจะโอเคนะคะ2ตัวมัลติซึ่งตาคิดว่าน่าจะเอาไว้เหมาะกับการเชดดิ้งเนี่ยก็สีสวยดีไม่ได้เข้มจนเกินไปจนเฉดยากแล้วก็เนื้อเนียนเกลี่ยได้ง่ายดีนะคะลิปอันแรกที่เป็นทินแอนชีคที่ตามมาเกลี่ยแก้มให้ดูเนี่ยเกลี่ยแก้มลงได้แล้วสวยดีละค่ะแล้วก็เท่าที่สวอชลงอันเนี้ยก็จะเป็นสีออกแดงส้มลิปอันที่2ลิปคัลเลอร์ลิปเนี่ยเป็นอะไรที่แอบเฟลนิดนึงว่าขวดเขาเนี่ยเป็นสีออกชมพูบานเย็นแต่เวลาปาดออกมากลายเป็นสีแดงซะงั้นผิดคาดนิดนึงแต่สีแดงที่ได้เนี่ยก็ไม่ได้ไม่สวยก็สวยดีแต่แค่ว่าเราหยิบออกมาเราคาดหวังว่ามันจะเป็นสีออกบานเย็นไงก็เลยแบบแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยครีมมี่ลิปนะคะเป็นเนื้อครีมแบบที่นุ่มๆนะคะแต่ไม่ได้เงาแมตต์เลยด้วยซ้ำนะคะไม่มีความเงาเลยแต่ก็ไม่ได้แห้งถึงขนาดเนื้อแมตต์สาวๆน่าจะชอบนะคะแต่ว่าทั้ง3สีแต่ว่าเขาทำสีโทนเดียวกันไปนิดนึงโทนแดงโทนติ่งส้มไปนิดนึงถ้าเขาเหมือนแบบความแบบอันนึงเป็นโทนชมพูอันนึงเป็นโทนแดงนึงโทนส้มให้มันได้เลือกนิดนึง3สีเนี่ยมันดูเป็นโทนเดียวกันหมดเลยนะคะเท่าที่ลองเบื้องต้นในตาว่าแบบพวกเนื้อสัมผัสอะไรเงี้ยเขาดีแต่จะติดทนไหมอะไรไงอันนี้ยังไม่ทราบเนาะแค่แบบมาลองเบื้องต้นให้ดูตัวกระเป๋าด้านนอกเนี่ยตัวฝาตัวเคสด้านนอกเนี่ยทำได้โอเคถึงจะเป็นพลาสติกแต่ก็ดูทนทานดีนะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะโยนจากชิ้น2แล้วมันจะไม่แตกคือโอเคมันไม่ได้แบบว้าวมันก็ดูไม่กองแกงแต่ว่าด้านในมันจะมีด้านในไส้ในตัวเนี้ยมันจะแกงนิดนึงนะเมื่อกี้ตอนที่ตาแบบพยายามงัดตัวนี้ออกมันก็จะมีความแบบพะเงกก็โดยรวมตาว่าดีนะเป็นอะไรที่น่ารักซื้อฝากเพื่อนสาวอะไรเงี้ยแพคเกจจิ้งเขาน่ารักไงมันราคาเท่านี้กับสิ่งที่ได้5ชิ้นก็เล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันวันนี้แล้วค่ะบ๊ายบาย